สวัสดีครับตั้งแต่มีเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชานี่นะครับผมเชื่อเลยครับว่าหลายคนมีคำถามหนึ่งอยู่ในหัวแล้วก็เหมือนกันทุกคนด้วยนั่นก็คือทำไมประเทศกัมพูชามันถึงเป็นประเทศที่โกหกได้ขนาดนี้คนในประเทศของเขาเนี่ยมันโกหกจนเป็นกำมลสันดานเลยหรือไงนะครับตั้งแต่รัฐบาลที่ออกมาให้ข่าวโกหกตลอดเวลานะครับแถมบางอย่างเนี่ยหลักฐานชัดเจนว่ามันไม่เป็นอย่างที่เขาพูดก็ยังออกมาโกหกหน้าด้านๆนอกเหนือจากนี้ครับประชาชนในประเทศก็ดันเชื่อสิ่งที่รัฐบาลออกมาโกหกด้วยเช่นกันและถึงแม้ว่าหลักฐานที่เห็นอยู่ทนโทษเนี่ยมันจะตรงข้ามกับสิ่งที่รัฐบาลเขาพูดประชาชนก็เลือกที่จะเชื่อรัฐบาลแล้วก็ออกมาโกหกเช่นกันบางคนอาจจะเถียงบอกว่าก็คนในประเทศของเขาเนี่ยคงกลัวอิทธิพลเผด็จการของประเทศเขาสิถ้าเกิดว่าพูดอะไรที่สวนทางมันอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเองแล้วก็คนรอบข้างก็ได้คำถามก็คือแล้วคนกัมพูชาที่ย้ายรกรากไปตั้งถิ่นฐานในต่างประเทศไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวข้องกับอิทธิพลของรัฐบาลจากกัมพูชาเนี่ยทำไมเขาถึงยังออกมาปกป้องกัมพูชาทำไมถึงยังออกมาโกหกทั้งที่รู้ว่าสิ่งที่รัฐบาลประเทศเขาพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่จริงหลักฐานก็เห็นอย่างชัดเจนทำไมมันเป็นเช่นนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวแบบนี้มาวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับคนกัมพูชาทำไมคนทั้งประเทศของเขาไม่ว่าจะอยู่ในประเทศและนอกประเทศถึงโกหกจนเป็นนิดมันมีเหตุผลอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับต้องเริ่มเรื่องราวอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการที่คนคนหนึ่งจะโกหกจนเป็นกำมลสันดานได้เนี่ยมันจะต้องมีการถูกปลูกฝังกันตั้งแต่อายุน้อยๆจนมันเข้าไปในหัวแล้วเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่มันขัดกับสิ่งที่ถูกปลูกฝังตั้งแต่ตอนเด็กๆมาเนี่ยมันจะถือว่าไม่ตรงกับสิ่งที่เป็นจริงเสมอเขาก็จะเชื่อไปในแบบที่เขาได้รับการปลูกฝังมานะครับและตรงนี้ครับต้องบอกว่ารัฐบาลฮุนเซนและตอนนี้เป็นของฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาวางแผนตรงนี้ไว้อย่างดีนะครับโดยฮุนเซนเขาก็รู้อยู่แล้วว่าประเทศของเขาเนี่ยเป็นประเทศขนาดเล็กนะครับเทคโนโลยีก็ไม่เจริญนะครับกำลังทหารก็ไม่มีเงินต่างๆก็มีปัญหานะครับกิจการธุรกิจอะไรมันก็มีปัญหาทั้งหมดทีนี้การที่จะทำให้ประเทศของเขาเนี่ยดำเนินต่อไปได้โดยที่ตัวเขาเองก็จะเป็นผู้นำที่ชอบธรรมแล้วก็คนในประเทศเห็นด้วยกับเขาก็จำเป็นจะต้องดำเนินวิธีอะไรก็แล้วแต่ให้ต่างชาติเนี่ยมองเห็นว่าประเทศของเขามีเสถียรภาพแล้วก็มีความปลอดภัยมากเพียงพอเพื่อที่จะให้ต่างชาติเนี่ยเขามาช่วยเหลือแล้วก็ลงทุนธุรกิจต่างๆภายในประเทศนะครับแต่การที่จะทำให้ประเทศหนึ่งเนี่ยเจริญเห็นได้ชัดในสายตาคนต่างประเทศด้วยรากฐานของคนกัมพูชามันทำไม่ได้ครับทีนี้มันทำไม่ได้ก็ต้องทำยังไงล่ะเราอยากจะได้เงินมานี่ก็ต้องสร้างภาพครับดังนั้นภาพแรกที่ฮุนเซนสร้างเนี่ยก็จะเป็นการโกหกยังไงก็ได้ให้ต่างประเทศเขาเห็นว่าในประเทศของเขายังคงมีเสถียรภาพยังคงมีความเป็นปึกแผ่นนะครับเป็นอันหนึ่งกันเดียวกันแล้วก็ทางรัฐบาลยังคงสนับสนุนให้มีคนต่างชาติมาลงทุนนะครับอันเนี้ยมันก็เป็นการโกหกเพื่อตัวเองทีนี้พอเกิดความขัดแย้งขึ้นมาเนี่ยทางกัมพูชาก็จะต้องทำว่าตัวเองเนี่ยเป็นประเทศที่เล็กกว่าอ่อนแอกว่าประเทศไทยนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะลดแรงกดดันจากต่างชาตินะครับเพราะว่าถ้ากัมพูชาเขาไปบุกประเทศไทยเพื่อที่จะได้ทรัพยากรทางธรรมชาติหรือว่าอย่างอื่นมาเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรมในสายตาชาวโลกนะครับดังนั้นการที่จะทำยังไงให้ชาวโลกเนี่ยรู้สึกว่ากัมพูชาไม่ได้เป็นฝ่ายบุกก่อนมันก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการจะทำนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาต้องการสร้างโล่อันหนึ่งขึ้นมานะครับโล่อันนี้เกิดจากการโกหกเพื่อที่จะให้เป็นการซื้อเวลาไม่ให้ต่างชาติมาด่าว่ากัมพูชามากขนาดนั้นแล้วก็เป็นการลดแรงกดดันหรือว่าเบี่ยงแรงกดดันให้มันไปทางอื่นซะนะครับเป็นการปกป้องกัมพูชาอีกต่อหนึ่งซึ่งจริงๆก็คือเป็นการปกป้องตัวเองนั่นแหละเพราะว่าธุรกิจที่เกิดการลงทุนทั้งหมดในประเทศกัมพูชานั้นเงินก็ไม่ได้หนีไปไหนยกเว้นว่าเข้าฮุนเซนกับครอบครัวรวมทั้งผู้ที่อยู่ในระดับสูงเท่านั้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นการปกป้องตัวเองทีนี้นอกเหนือไปจากนั้นครับคือเสถียรภาพภายในประเทศฮุนเซนเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดนะครับเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาจะขึ้นมาระดับสูงขนาดนี้การที่เขาจะต้องต่อสู้กับโลกภายนอกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เขาจะต้องทำยังไงให้โลกภายนอกเนี่ยหันมาช่วยเหลือเขาแต่ถ้าเกิดเขาต้องต่อสู้กับศึก2 ทางก็คือนอกแล้วก็ในประเทศพร้อมกันเนี่ยมันลำบากครับดังนั้นเขาจะต้องทำยังไงก็ได้ให้คนในประเทศของเขาเนี่ยกลายไปเป็นพวกของเขานะครับวิธีที่จะทำให้คนในประเทศของเขาเนี่ยกลายเป็นพวกของเขาก็จำเป็นจะต้องใช้วิธีระยะยาวแล้วก็ระยะสั้นไปพร้อมกันระยะยาวนี่ก็คือการปลูกฝังความเชื่อที่ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นศัตรูของเขาตั้งแต่เด็กเลยนะครับก็มีการปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆนะครับเด็กคนกัมพูชาเรียนในประเทศของเขาหรือได้ยินข่าวสารในประเทศของเขาเนี่ยก็จะเข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นผู้ร้ายเสมอเลยคอยรังแกกัมพูชานะครับเขตแดนของกัมพูชาที่มีอยู่ตอนนี้จริงๆสมัยก่อนประเทศไทยเคยพยายามจะขโมยไปนะครับหรือจริงๆเขตแดนตอนนี้ของประเทศไทยเคยเป็นของกัมพูชาหรือพยายามจะโกหกอะไรก็ได้ว่าประเทศไทยจริงๆมีรากเหง้ามาจากประเทศอื่นนะแต่ของกัมพูชานะเขามีการสืบเชื้อสายมาจากตรงนั้นเลยนะครับก็เป็นการพยายามจะโกหกเพื่อที่จะล้างสมองตั้งแต่เด็กนะครับพอล้างสมองตั้งแต่เด็กเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพสูงเนื่องจากว่าเราโตมากับความเชื่อแบบนี้ถ้าเกิดโตมาแล้วมีใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนมาบอกว่าไอสิ่งที่คุณรู้มาตั้งแต่เด็กมันไม่ใช่เขาก็จะเกิดการต่อต้านขึ้นมาทันทีนะครับแถมคนที่มาพูดเนี่ยดันเป็นศัตรูกับเขาซะอีกหรืออาจจะเป็นคนภายนอกก็ได้ที่ไม่ใช่คนที่เขาคุ้นเคยในที่นี้คนที่เขาคุ้นเคยก็คือรัฐบาลของเขานะครับพอพูดแบบนี้เรื่อยๆกรอกหูเรื่อยๆมันก็จะทำให้เกิดสิ่งหนึ่งซึ่งเรียกว่า propaganda internalization propaganda นี่ก็คือเป็นข่าวปลอมที่คอยกระจายออกไปให้คนเชื่อ internalization คือการที่เอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาไว้ในสมองตัวเองแล้วก็เชื่อแบบนั้นจริงๆนะครับอันแรกคือปลูกฝังตั้งแต่เด็กแล้วต่อมาก็คือมีการปล่อยข่าวลวงอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆตลอดเวลานะครับทำให้ซึมซับเข้าไปในสมองแล้วคนประเทศเขาก็จะเชื่ออย่างสนิทใจว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับแต่ต่อมาแค่นั้นก็ไม่เพียงพอครับเพราะว่าเขาจะต้องรู้ว่ามันจะต้องมีบางคนที่ตื่นรู้เพราะเห็นข้อมูลจริงๆว่ามันเป็นยังไงเห็นจากมุมมองของโลกภายนอกจริงว่ากัมพูชาเป็นยังไงอีกอย่างหนึ่งซึ่งก็ต้องเอามาใช้ก็คือความกลัวครับการจะควบคุมมวลชนที่มันอยู่ๆเดี๋ยวเกิดบ้าขึ้นมาได้เนี่ยมันจะต้องใช้ความกลัวเป็นหลักดังนั้นทางฮุนเซนก็จะมีมาตรการการลงโทษใครพูดที่มันขัดกับรัฐบาลปุ๊บจับเข้าคุกทันทีนะครับเราก็จะเห็นหลายๆคนที่ออกมาพูดปุ๊บเนี่ยถ้าตรงข้ามกับรัฐบาลพูดจับเข้าคุกโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรอย่างอื่นชัดเจนนะครับก็ใช้ความกลัวในการปกครองบางคนก็อาจจะเถียงว่าเฮ้ยลองดูความเป็นอยู่ฮุนเซนกับประชาชนของเขาสิประชาชนของเขามันจะไม่ลุกขึ้นต่อสู้เลยเหรอเห็นฮุนเซนดูดิเป็นยังไงนาฬิกาเรือนละหลายล้านนะครับบ้านหลังเริ่มเทิมมีชีวิตหรูหรามีเครื่องบินเป็นของตัวเองมีทุกอย่างเลยในขณะที่ประชาชนชาวกัมพูชานั้นแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับยากจนข้นแค้นดูความเป็นอยู่สิครับดูแย่เหลือเกินแล้วประชาชนพวกนี้ในเมื่อเขาอยู่ในประเทศตัวเองและเห็นถึงความแตกต่างระหว่างชนชั้นเขากับผู้ปกครองมันต่างกันฟ้ากับเหวเขาจะไม่ลุกขึ้นสู้เลยเหรอมันเพราะอะไรกันแน่ที่เขาไม่ลุกขึ้นสู้อย่างแรกนะครับคือความกลัวอันนี้มีแน่นอนถ้าลุกขึ้นสู้เขาแพ้นะครับอย่างที่สองก็คือเขาชินกับสภาพแบบนั้นแล้ววันเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติที่เขาจะต้องทำงานแบบนี้พ่อแม่ก็เป็นแบบนี้ปู่ย่าตายายก็เป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนี้มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนี่เขาก็จะไม่ค่อยรู้สึกว่าจะต้องต่อต้านอะไรรัฐบาลขนาดนั้นนะครับแล้วภาพที่ทางรัฐบาลสร้างเนี่ยก็คือตัวรัฐบาลเป็นคนปกป้องประเทศเขานะพยายามทวงคืนสิทธิต่างๆมันก็เลยทำให้คนในประเทศของเขารู้สึกว่าสมควรแล้วแหละที่รัฐบาลเนี่ยหรือคนที่อยู่ในรัฐบาลคนที่เป็นคนปกครองเนี่ยเขาจะได้อะไรดีๆตอบแทนในสิ่งที่เขาพยายามปกป้องประเทศมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลอันที่ทำให้รู้สึกว่ารัฐบาลเนี่ยยุติธรรมแล้วถึงทำให้มันเกิดแบบนั้นขึ้นนะครับคนในประเทศเขาก็จะกลายไปเป็นแบบนี้กันหมดด้วยเหตุผลประการชนิดนั่นเองนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับคนในประเทศของเขาเนี่ย
มันก็ยังมีความคิดอย่างหนึ่งคือแบบมันก็อาจจะเป็นจริงก็ได้นะสิ่งที่รัฐบาลพูดนะครับหรือบางทีรัฐบาลพูดก็แปลกๆนะแต่เราเชื่อไว้ก่อนเพราะว่าทุกๆครั้งรัฐบาลก็เป็นเพียงเสียงเดียวในประเทศเขาที่พูดนะครับเพราะว่าในประเทศเขาเนี่ยคุณเซนก็ฉลาดก็คือตัดการสื่อสารจากข้างนอกตัดข่าวสารจากข้างนอกออกไปให้หมดให้มันเหลือแหล่งข่าวแหล่งเดียวแล้วพอเหลือแหล่งข่าวแหล่งเดียวคนก็จะต้องเชื่อแหล่งข่าวแหล่งนั้นเสมออยู่แล้วนะครับพอเชื่อเสมอมันก็ไปเชื่ออย่างอื่นไม่ได้นะครับทำให้เขารับรู้แบบทางเดียวเสมอมาเมื่อไหร่มีความรู้ที่ขัดแย้งกับเขาก็จะเริ่มสร้างปัญหาขึ้นมานอกเหนือจากนี้นะครับคนในประเทศของเขาเนี่ยมันก็มีงานที่ต้องทำชีวิตก็ยากลำบากอยู่แล้วจะเอาเวลาไปเถียงรัฐบาลทำไมทำงานไปดีกว่านี่มันก็จะกลายเป็นซะแบบนี้นะครับทีนี้พอเรารู้แบบนี้ก็จะรู้ว่ารัฐบาลเขาปกครองคนเขายังไงคำถามก็คือแล้วทำไมคนในประเทศเขาต้องโกหกมันเป็นยังไงนะครับอันแรกนะครับมันอยู่ในกระมวลสันดานเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขาถูกสอนมาตั้งแต่เด็กโดนข่าวลวงตลอดเวลาตั้งแต่เด็กจนโตมันฝังอยู่ในหัวดังนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่มาพูดที่มันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาคิดเขาก็จะออกมาโต้แย้งเสมอเลยนะครับแล้วรัฐบาลกับสื่อของรัฐบาลเป็นเพียงสื่อเดียวที่เขารู้จักในชีวิตนี้ดังนั้นเขาจึงรีบออกมาพูดเมื่อมีใครที่พูดตรงกันข้ามนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนกัมพูชาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีอำนาจในตัวเองถูกไหมอำนาจอยู่ในมือของฮุนเซนแล้วก็พวกที่อยู่ระดับสูงทั้งหมดตัวเองไม่มีอำนาจทีนี้พอเกิดความขัดแย้งขึ้นมาสิ่งหนึ่งซึ่งจะทำให้เขามีตัวตนมีอำนาจขึ้นมาก็คือการแสดงออกครับแล้วแสดงออกได้ยังไงอยู่ในประเทศมันแสดงออกไม่ได้ช่องทางออนไลน์ไงครับเราต้องไปแสดงออกแสดงตัวตนออนไลน์เพราะว่าการทำแบบนั้นจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรามีอำนาจทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันถึงเกิดการแสดงออกมาแล้วการแสดงออกจะเป็นแบบไหนก็ต้องเป็นแบบที่ตรงกับความเชื่อตัวเองที่ได้ฟังมาตั้งแต่เด็กมันเลยดูเหมือนคนกัมพูชาเป็นคนที่โกหกทุกอย่างถึงแม้ว่าจะมีหลักฐานอะไรชัดเจนมันก็จะโกหกนะครับหรือบางทีในหัวเนี่ยเรารู้ว่ารัฐบาลของเราเนี่ยพูดโกหกชัดๆแต่เราก็เลือกที่จะเชื่อรัฐบาลทั้งที่มันโกหกถามว่าทำไมอันนี้เป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่เรียกว่า cognitive dissonance นะครับ cognitive dissonance เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าตัวคนกัมพูชาเองเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าสิ่งที่รัฐบาลพูดมันโกหกมันไม่จริงแต่ถ้าเกิดว่าเขายอมรับแบบนั้นก็เท่ากับเขายอมรับว่าเฮ้ยประเทศชาติของเราเนี่ยมันห่วยแตกมันโกหกเรากำลังอยู่ในประเทศที่โกหกเราเป็นคนโกหกมันคิดซะว่าตัวเองเป็นประเทศแล้วก็โกหกถ้ายอมรับแบบนั้นเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฟลเสียทั้งชีวิตเลยมันไม่ได้ดังนั้นจึงจะต้องยอมรับในสิ่งที่รัฐบาลเขาโกหกออกมานะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ตรงกับสิ่งที่ตัวเองคิดด้วยตรรกะก็ตามเพื่อเป็นกลไกการปกป้องตัวเองนะครับปกป้องจิตใจของตัวเองเป็นสิ่งที่เรียกว่า defense mechanism อย่างหนึ่งปกป้องตัวเองนะดังนั้นเขาก็เลยจำเป็นจะต้องเชื่อรัฐบาลแล้วก็ออกมาโกหกเพื่อแสดงอำนาจของตัวเองซึ่งปกติชีวิตจริงไม่มีอำนาจอะไรเลยนะครับบางคนความเป็นอยู่แย่ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าทำแบบนี้มันดูเหมือนกับตัวเองมีความสำคัญขึ้นมาเหมือนตัวเองได้ดูแลประเทศชาติได้ต่อสู้เพื่อประเทศชาติมันดูเหมือนเป็นซัมวันเป็นคนหนึ่งมีความสำคัญขึ้นมาเขาก็เลยออกมาโกหกแบบนั้นนะครับแต่ถามว่าในกัมพูชาเนี่ยมีคนที่ตื่นรู้และเข้าใจไหมมีเหมือนกันครับก็ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มนักศึกษาที่บางคนเนี่ยเขาเข้าใจเขาเห็นข้อมูลจริงๆก็จะออกมาพูดนะครับหรือ NGO บางคนหรืออินฟลูเอนเซอร์บางคนซึ่งพวกนี้เป็นไงครับติดคุกครับนะโดนติดคุกโดนทุกอย่างทำให้คนที่กำลังจะตื่นรู้กำลังจะรู้สึกว่าอยากจะออกมาพูดมันพูดไม่ได้แล้วถ้าพูดไม่ได้คนพวกนี้ก็จะเงียบซะแต่พอเงียบเสร็จปุ๊บเนี่ยเกิดเห็นข่าวนานๆเข้าก็รู้สึกเกิดความเฮ้ยมันไม่ได้แล้วประเทศเราแพ้ประเทศไทยแล้วเราอยู่ในประเทศเราเป็นคนในประเทศของเราเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีเลือดรักชาติ nationalism ขึ้นมาพอรักชาติเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่สนแหละคือไม่สนว่าอะไรคือถูกคือผิดแต่ว่ามันคือประเทศแล้วเขาถือว่าประเทศคือตัวตน
คือสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในขณะนี้ถ้าไม่ออกมาปกป้องประเทศมันเท่ากับโดนทำร้ายไปเรื่อยๆเขาเลยต้องยอมออกมาโกหกเรื่อยๆนี่อันนี้คือเหตุผลหนึ่งของว่าทำไมคนในประเทศเขาถึงต้องโกหกท่านไม่นับเรื่องของความปลอดภัยนะเนี่ยก็คือเหตุผลเพราะว่าเขาฝังในจิตใจมาตั้งแต่เด็กแหละ จนโตนะครับคำถามต่อมาแล้วทำไมคนกัมพูชาที่ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศเช่นไปอยู่อังกฤษไปอยู่อเมริกาไปอยู่ฝรั่งเศสพวกเนี้ยทำไมเขาถึงยังต้องออกมาโกหกเพื่อปกป้องประเทศเขาทั้งที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่ต้องกลัวอิทธิพลอะไรของประเทศเขาอีกเลยเพราะว่าเขาย้ายมาเรียบร้อยแล้วบางคนเปลี่ยนสัญชาติไปเรียบร้อยแล้วเป็นคนประเทศนั้นๆไม่กลับไปกัมพูชาอีกเลยทำไมต้องกลัวด้วยหรือบางคนอาจยังไม่เปลี่ยนสัญชาติแต่ว่าทำไมต้องช่วยกัมพูชาถึงแม้ว่าช่วยไปแล้วเดี๋ยวรัฐบาลมาเกลียดนะก็ไม่ต้องกลัวเพราะตอนนี้บ้านอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลับประเทศเขาก็ได้มันเพราะอะไรอย่างนี้ครับคนกัมพูชาที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันจะมีปรากฏการณ์อันหนึ่งเรียกว่า diaspora effect diaspora นี่คือแปลว่าการพลัดถิ่นนะครับการพลัดถิ่นเนี่ยมันจะทำให้คนคนหนึ่งโหยหารากเหง้าของตัวเองเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามันจะไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนประเทศนั้นนะครับอันนี้จะเกิดขึ้นกับคนที่เรียกว่า first generation ที่ย้ายไปนั่นก็คือคนที่เป็นคนย้ายไปคนแรกเช่นพ่อเราย้ายจากประเทศจีนมาอยู่ประเทศไทยคนนี้ก็เป็น first generation พอออกลูกมาเป็นเราอย่างเงี้ยอันนี้ความรู้สึกโหยหารากเหง้ามันจะน้อยลงนะครับดังนั้นถ้าเกิดเป็นคนประเทศกัมพูชาแล้วย้ายไปอยู่ฝรั่งเศสคนนั้นจะมีความรู้สึกโหยหารากเหง้าเป็นอย่างมากลูกของเขาก็มีเหมือนกันแต่มันจะน้อยลงเพราะว่ามันรู้สึกว่าตัวเองก็เป็นคนฝรั่งเศสแล้วนี่มันคิดอะไรเยอะแยะขนาดนั้นแต่อย่างน้อยก็ยังมีรากเหง้าของความเป็นกัมพูชาอยู่นะเพราะพ่อแม่ฉันเป็นคนกัมพูชานะครับไอการมี diaspora effect ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้โหยหารากเหง้าแล้วพอโหยหารากเหง้ามันจะรู้สึกว่าฉันจะต้องแสดงตัวตนความเป็นกัมพูชาออกมาทีนี้การแสดงตัวตนความเป็นกัมพูชานะครับถึงแม้ว่าในหัวเขาจะไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลฮุนเซนเพราะรู้ว่าโกหกรู้ว่าเป็นเผด็จการควบคุมคนในประเทศทั้งหมดแต่ถ้าฉันพูดในสิ่งที่ตรงข้ามกับที่รัฐบาลฮุนเซนพูดมันก็เหมือนเป็นการทำร้ายกัมพูชาสิถูกไหมพอทำร้ายกัมพูชาไม่ได้ว่ะมันขัดกับ diaspora effect ของฉันก็คือขัดกับความโหยหารากเหง้าของฉันขัดกับความเป็นกัมพูชาของฉันมันเหมือนเป็นการทำร้ายกัมพูชาดังนั้นฉันจึงต้องออกมาพูดให้มันตรงกับทางรัฐบาลพูดก็คือพูดโกหกนั่นเองนะครับในที่นี้คนพวกนี้นะไม่ได้ตั้งใจโกหกนะครับเขาไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเขารู้ว่ารัฐบาลเขาโกหกแต่เขาต้องออกมาพูดปกป้องประเทศของเขาเพราะเขากำลังปกป้องประเทศแล้วบังเอิญผลพลอยได้ก็คือรัฐบาลได้รับการปกป้องไปด้วยการโกหกของคนเหล่านี้นี่อันนี้แหละครับมันคือสิ่งหนึ่งแล้วก็ในต่างประเทศที่คนกัมพูชาอยู่เนี่ยเขามักจะอยู่รวมกันเป็นสังคมพออยู่รวมกันเป็นสังคมเนี่ยปรากฏการณ์พวกนี้มันจะชัดมากต่างคนก็ต่างพูดเฮ้ยเราต้องไปช่วยกัมพูชาเราต้องอะไรอย่างนี้ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า echo chamber นะครับคนหนึ่งพูดอีกคนหนึ่งขานรับเสียงสะท้อนฟังไปฟังมาจนกระทั่งคนที่อยู่ในสังคมที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนพวกนี้ในต่างประเทศมันก็เชื่อแบบนั้นจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าจำเป็นจะต้องออกมาปกป้องรากเหง้าของตัวเองที่ย้ายถิ่นฐานมานั่นก็คือปกป้องกัมพูชาแล้วถึงแม้ว่าเขาจะรู้ตัวว่าสิ่งที่รัฐบาลของเขาพูดมันโกหกทั้งเพเขาก็ยังจะออกมาเชื่อในสิ่งที่รัฐบาลพูดแล้วก็พูดออกไปในสิ่งที่รัฐบาลของเขาอยากให้พูดนั่นก็คือเรื่องของการโกหกอันเนี้ยมันเป็นการที่รัฐบาลกัมพูชาไม่ต้องทำอะไรเลยคนของเขาที่อยู่ต่างประเทศก็เป็นกระบอกเสียงให้กับเขาง่ายๆเลยนะครับเนี่ยมันเป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งคนที่อยู่ต่างประเทศแม้ว่าจะไม่ต้องกลัวอิทธิพลก็ทำแบบนี้นะครับดังนั้นนี่ทั้งหมดคือเหตุผลว่าทำไมคนกัมพูชาถึงต้องโกหกนะครับรัฐบาลทำเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆนะครับทำให้มีความน่าเชื่อถือในสายตาต่างประเทศนะครับมีเสถียรภาพต้องการการลงทุนจากต่างประเทศเราพร้อมรับการลงทุนอย่างกรณีของแวนด้าอย่างเงี้ยแวนด้าออกมาโพสต์
ต่อต้านทางประเทศไทยนะครับแต่ว่ามันขัดหลักการของโค้กนะครับที่ไม่อยากจะให้ใครออกมาพูดเรื่องของการเมืองโดยใช้แพลตฟอร์มตัวเองถอดแวนด้าออกนะครับคนก็จะแบนโค้กแต่ว่าฮุนเซนเนี่ยมีผลประโยชน์ในโค้กด้วยนะครับแล้วก็ต้องการให้คนต่างชาติมาลงทุนในประเทศตัวเองมันก็เลยต้องโกหกแบบนี้เพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองแล้วก็ให้โค้กยังคงลงทุนอยู่ไม่งั้นเดี๋ยวโค้กถอยออกไปตัวเองก็ขาดรายได้นะครับแถมประเทศตัวเองเป็นประเทศสแกมเมอร์ซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขารู้เขาพยายามจ้องอยู่แล้วดังนั้นต้องพยายามพูดจาบ่ายเบี่ยงอะไรก็ได้ให้โกหกให้รู้สึกเหมือนกับประเทศเขาดีเบ่งทำให้ GDP ของเขามันดูเหมือนกับเยอะแต่จริงๆมันไม่เยอะนะครับแล้วบางทีก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องของ scammer operation ในประเทศของเขาเลยเพราะว่าถ้าพูดบ่อยๆปุ๊บเดี๋ยวคนอื่นก็มาโจมตีนะครับคนในประเทศของเขาเองเขาก็หลอกลวงว่าอันเนี้ย call center ตัวนี้ไม่มีจริงหรอกมันเป็นเรื่องปกตินะครับจริงๆตรงนั้นเป็นสถานที่ฝึกอะไรธรรมดานะครับโกหกคนในประเทศไปอีกนะครับเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆนะฮะคนในประเทศของเขาก็เลือดรักชาติแล้วก็พอเป็นสงครามออนไลน์ปุ๊บมันตัดประเด็นที่ว่าประเทศเล็กหรือประเทศใหญ่ออกไปแล้วการเกิดสงครามออนไลน์เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า tribal war นะครับ tribal ก็คือชนเผ่านะครับ war ก็คือเป็นสงคราม tribal war เนี่ยก็คือเป็นการแบ่งชัดเจนว่าเฮ้ยฉันเผ่าเขมรว่ะแกเผ่าไทยแล้วก็ตอนนี้เรามีกำลังรบที่ไม่ขึ้นอยู่กับกำลังทางทหารไม่ขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจไม่ขึ้นอยู่กับอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าฉันเข้าไปออนไลน์เนี่ยฉันก็เท่ากับเธอแล้วมันก็สามารถต่อสู้กันสู่สีดังนั้นเนี่ยคนไทยซึ่งมีจุดอ่อนตรงที่ว่าเบื่อง่ายนะครับไม่ได้มีความอดทนขนาดนั้นสมาธิเนี่ยจดจ่ออยู่กับข่าวใดข่าวหนึ่งได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็ไม่ได้ลากยาวขนาดนั้นแล้วก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองควรจะต้องทำอะไรมากนอกจากออกมาบ่นมันก็เลยจะแพ้กัมพูชาตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าคนไทยเนี่ยเกาะข่าวก็เกาะกระแสอยู่แป๊บเดียวหายไปแล้วนะครับข่าวนี้ดังเราไปเกาะใหม่พอเรากำลังเห็นข่าวนั้นดังเราก็ย้ายไปเกาะอีกกระแสหนึ่งทำให้เราไม่อยู่กับข่าวใดข่าวหนึ่งนานๆนะครับแล้วพอบางทีพอมันเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยครับโดยเฉพาะเรื่องของไทยกัมพูชาคนไทยจะรู้สึกว่าทำไมรัฐบาลไทยไม่ออกมาทำอะไรสักอย่างทำไมอินฟลูเอนเซอร์ไม่ออกมาทำอะไรสักอย่างทำไมคนนั้นคนนี้ไม่ออกมาทำอะไรสักอย่างแต่ไม่เคยถามว่าแล้วทำไมตัวเองไม่ทำอะไรสักอย่างตัวเองเนี่ยบ่นอย่างเดียวบ่นว่ารัฐบาลมันช้าเหลือเกินทำไมคนนั้นเขาดังเขาไม่ออกมาเรียกร้องอะไรไม่ขอมา call out ต่างๆนะครับแต่ตัวเองไม่ทำแล้วก็อยู่กับข่าวแค่แบบเดียวพอมีข่าวใหม่ผุดขึ้นมาเลิกบ่นแล้วไปบ่นอีกข่าวนึงแต่ว่าคนกัมพูชามันไม่ใช่แบบนั้นว่ะคนกัมพูชาเนี่ยเขามีความยากลำบากเป็นทุนเดิมของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาโดนกดไว้ตลอดเวลาตอนนี้มันถึงเวลาที่เขารู้สึกว่าสามารถแสดงตัวตนมีอำนาจขึ้นมาได้ในช่องทางออนไลน์ดังนั้นเขาจึงมีปฏิกิริยาเหมือนกันทุกคนก็คือเขาเกาะกับข่าวเขาไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ดังเขาไม่ใช่คนที่เป็นคนของรัฐบาลแต่เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรได้สักอย่างแล้วในชีวิตและนี่เป็นอย่างหนึ่งที่เขาทำได้แน่ๆซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่สามารถควบคุมอะไรในชีวิตเขาได้เลยแต่ตอนนี้เขาคุมอันนี้ได้ดังนั้นจะเห็นว่าคนกัมพูชามันเลยออกมาในช่องทางออนไลน์แบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับไม่หยุดไม่หย่อนแล้วแถมเกาะกับสถานการณ์ได้ตลอดเวลาเรามีความรู้สึกว่าเนี่ยคือการแสดงพลังของตัวเองซึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราจะสามารถควบคุมได้มันเลยทำให้ทุกๆคนของกัมพูชาเนี่ยไม่สนใจว่ารัฐบาลจะทำอะไรไม่สนใจว่าอินฟลูเอนเซอร์จะเรียกร้องอะไรไหมแต่เขาจะออกมาทำด้วยตัวเองโดยการไปคอมเมนต์ตามที่ต่างๆเต็มไปหมดนะครับอยากจะคอมเมนต์ภาษาอังกฤษตัวเองพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่เป็นไรเราใช้ AI แปลไปก๊อปข้อความของรัฐบาลที่เขาใช้มาก็ได้มาโพสต์ต่างๆอย่างเงี้ยนะครับมันเลยทำให้กำลังรบของเขาในช่องทางออนไลน์เนี่ยมันชัดเจนมากแล้วตัวของเขาเนี่ยเขาก็แบ่งเผ่าชัดเจนเขาเผ่าเขมรเราเผ่าไทยมันคนละเผ่านะมันจะเข้ามารวมกันไม่ได้ฉันจะต้องชนะเผ่าแกแน่นอนโดยการที่รวบรวมคนออนไลน์มาช่วยกันด่านี่อันเนี้ยมันเลยทำให้ทางกัมพูชาเนี่ยเขาเหนือกว่าเรานะครับแต่ถามว่าประเทศไทยเราต้องดำเนินการยังไงเราต้องไปต่อสู้ข่าวปลอมของเขาทุกอันหรือเปล่าถ้าถามผมนะไม่ต้องเสียเวลานะครับเราจะต้องเลือกสนามรบที่สำคัญนั่นหมายความว่าเรื่องราวเรื่องไหนที่มันเป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องใหญ่นะครับเราจัดการถ้าเป็นเรื่องเล็กช่างมันไม่ต้องสนใจยกตัวอย่างเช่นเรื่องไหนเรื่องใหญ่เรื่องที่กัมพูชาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยวางกับดักตัวเองจัดฉากเอาระเบิดไปวางเองนะครับหรือว่ายิงประเทศตัวเองนะครับ
อันเนี้ยเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องต่อสู้การที่กัมพูชาบอกว่าประเทศไทยเอาเครื่องบินโปรยสารเคมีเป็นสารเคมีในการที่ทำร้ายทหารของเขาอันนี้เรื่องโกหกเรื่องใหญ่เราต้องจัดการเราต้องออกมาตอบโต้ให้ชัดเจนนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆนะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปตามเขาทุกอย่างเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้คือคนโกหกเนี่ยที่เป็นกมลสันดานไปแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าทำเรื่องพวกนี้ไม่เหนื่อยคนไทยจะชอบถามคำถามนึงเฮ้ยโกหกตลอดเวลาไม่เหนื่อยบ้างหรอวะไม่ครับคนพวกนี้มันเป็นกมลสันดานของเขาไว้แล้วสิ่งที่เขาแสดงออกเนี่ยมันไม่ต้องใช้ความพยายามเลยแม้แต่น้อยมันก็โกหกได้โดยธรรมชาติดังนั้นคนพวกนี้จะทำไม่หยุดแต่คนแบบประเทศไทยที่เราจะต้องไปแก้ไขข้อความโกหกแบบนี้ถ้าเราตามเขาเราเหนื่อยเราไม่ต้องตามเราเลือกสนามรบแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ากำลังรบเราเก่งนะครับเศรษฐกิจเราดีกว่าคนเราเก่งกว่าเทคโนโลยีมีทุกอย่างดีหมดเราก็ทำให้ของพวกนี้มั่นคงไว้ก็เพียงพอเขาเอาข่าวปลอมมาเราเอาข่าวจริงสู้นะครับเราไม่ต้องไปตามเกมเขาเราต้องเล่นตามเกมเราเพราะว่าถ้าเราตามเกมเขาเราอาจจะเกลี้ยงพล้ำแต่ถ้าเขาทำตามเกมเราเขาไม่มีทางชนะแน่นอนนะครับยังไงเราก็ชนะใสๆอยู่แล้วและสิ่งหนึ่งซึ่งเราจำเป็นจะต้องทำตอนนี้นะก็คือกำลังทหารครับเราต้องมีการวางแผนขั้นต่อไปหมายความว่าตอนเนี้ยอุนเซนเขากำลังมีความยากลำบากมากในหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่เขาออกมาแสดงเช่นออกมาตีกอล์ฟอย่างเงี้ยครับกินสตาร์บัคนะครับหรือว่าแสดงว่าประเทศเขาไม่มีปัญหาอะไรเลยมันเป็นการทำให้คนในประเทศของเขาเนี่ยเชื่ออย่างนั้นว่าไม่มีปัญหาแต่จริงๆปัญหาเต็มไปหมดนะครับต้องออกมาปกป้องโค้กอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวคนในประเทศบอยคอตโค้กซวยอีกนะครับตัวเองก็จะไม่มีรายได้สแกมเมอร์ออเปอเรชั่นตอนนี้มันก็ทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะว่าอาจจะต้องเกณฑ์คนมาทำทหารเกณฑ์สแกมเมอร์ไปทำข่าวปลอมออนไลน์ไปหลอกไม่ได้รายได้ก็ลดลงแล้วจะทำยังไงดีอย่างเงี้ยแล้วรายได้ของสแกมเมอร์ในกัมพูชาเนี่ยโน่นประมาณสักเกือบ 40% ของ GDP เขาเกือบครึ่งนึงแหละเยอะมากเลยนะครับดังนั้นถ้ามันหายไปตรงเนี้ยมีปัญหาแน่นอนดังนั้นคุณเซนเนี่ยลำบากอยู่นะครับเขาเลยต้องสร้างข่าวยั่วยุอะไรประเทศไทยเยอะแยะไปหมดต้องโกหกนะครับดังนั้นประเทศไทยสิ่งต้องทำก็คือมองข้ามช็อตนะครับเตรียมกำลังทหารเตรียมวิธีลบไว้เลยว่าต่อไปถ้าเกิดกัมพูชามันบุกหรือมันมีเหตุผลอะไรสักอย่างมาทำร้ายประเทศชาติของเราเนี่ยนะครับสิ่งที่ประเทศไทยต้องทำก็คือถ่ายวิดีโอคลิปหลักฐานให้เกลี้ยงเอาให้หมดทุกอย่างแล้วเอาพวกนี้ไปให้สถานทูตต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยทุกประเทศให้หมดเลยนะครับแล้วสถานทูตพวกนี้คุณไม่ต้องกลัวครับยังไงเขาก็ต้องรายงานประเทศแม่ของเขาอยู่แล้วรายงานไปปุ๊บประเทศไทยได้อะไรประเทศไทยได้ความชอบธรรมในการตอบโต้แล้วเราไม่ต้องรอครับเราให้เขาในขณะที่เราเอาข้อมูลทั้งอย่างไปให้เขาเราตอบโต้ทันทีและคราวนี้ตอบโต้ก็ต้องเป็นการตอบโต้ที่หนักและเอาให้จบตรงไหนที่มีปัญหาเราจัดการแล้วจัดการตรงไหนจัดการประเทศแบบนี้ต้องจัดการชีพจรเศรษฐกิจของเขานั่นก็คือตึกสแกมเมอร์ทั้งหมดนั่นแหละคาสิโนสแกมเมอร์ถ้าคุณคิดสิว่าคุณโจมตีตรงนี้ไปเอาให้จบตั้งระยะเวลาเราจะทำกี่วันแล้วคราวนี้เราก็บอกเลยว่าโอเคทางทหารเราจัดการตรงนี้ให้จบจะได้ไม่ต้องมีการมาแกล้งอะไรกันอีกและที่สำคัญเราต้องมองช็อตต่อไปว่าเวลาเกิดเรื่องที่เราตอบโต้กลับเนี่ยเราจะต้องตอบโต้ให้มันเร็วที่สุดเพราะมิฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นการคุยเพื่อขอให้หยุดยิงสงบศึกอีกแล้วถ้าเกิดคุณสงบศึกก่อนที่ประเทศไทยจะจัดการมาได้ทั้งหมดเดี๋ยวก็เจอปัญหาเดิมถูกไหมดังนั้นเนี่ยทางทหารเขาจะต้องเตรียมจัดการกัมพูชาให้เรียบร้อยตั้งแต่แรกในระยะเวลาที่สั้นที่สุดแล้วประเทศไทยก็จะต้องไม่เจรจาสงบศึกก่อนที่ปฏิบัติการทางทหารจะสิ้นสุดนะครับเพราะมิฉะนั้นคุณก็วนลูปเดิมเดี๋ยวก็มีเหมือนเดิมนะครับหยุดยิงไปแล้วก็ยังมีทางกัมพูชาแอบมาทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็กัมพูชาก็ไปโกหกต่อประเทศไทยก็ได้แต่โกรธแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะประเทศไทยเราใหญ่กว่าถ้าเราไปยิงตอนนั้นมันก็อาจจะไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะไปทำนะครับดังนั้นเราต้องเตรียมพร้อมครับเก็บหลักฐานส่งสถานทูตแล้วก็เตรียมมาตรการตอบโต้จัดการให้มันให้จบนะครับอย่าไปเจรจาหยุดยิงก่อนหน้าที่จะถึงเรื่องนั้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ต้องเตรียมรับด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราทำการตอบโต้ไปมันก็เป็นการตอบโต้อย่างสมเหตุสมผลเพราะว่าเขามาทำเราก่อนแล้วเรามีเหตุผลมีหลักฐานที่จะทำให้ต่างชาติเข้าใจได้นะครับ
คนไทยทุกคนก็ต้องช่วยกันแล้วนะครับเพราะช่องทางออนไลน์ตอนนี้ต้องบอกว่าทางฝั่งเขาเนี่ยมันเก่งกว่าเขาทุกคนทำหมดเลยนะครับผมก็พยายามสอนคนไทยทุกคนว่าถ้าพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเราจะทำยังไงให้พูดภาษาอังกฤษได้ทำให้มีคลิปออกไปได้อะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องช่วยกันนะครับทุกๆคนเป็นเจ้าของประเทศเหมือนกันดังนั้นถ้าใครมาแหยมกับประเทศเราเนี่ยเราก็ต้องจัดการพร้อมกันนั่นแหละนะครับโอเควันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจในจิตวิทยาว่าทำไมกัมพูชาเขาถึงเป็นประเทศที่โกหกและทำไมเขาถึงโกหกยันรากเหง้าของเขาเลยไม่ว่าเขาจะเป็นคนไหนเนี่ยเขาก็โกหกได้มันมีเหตุผลเพราะแบบนี้นั่นเองโดยกำมลสันดานเขาจริงๆผมมองว่าคนกัมพูชาไม่ใช่คนเลวนะคนกัมพูชาเขาเป็นคนโอเคเหมือนพวกเรานี้แหละเพียงแต่ว่าเขาถูกล้างสมองมาตั้งนานแล้วก็ด้วยความรักชาติทำให้เขาเนี่ยต้องปิดตาข้างหนึ่งเขาไม่สนใจว่ารัฐบาลเขาพูดอะไรมันโกหกเขาก็รู้แหละนะครับหรือบางอย่างเขาก็ไม่สนใจเขาก็เชื่อรัฐบาลเขาเพราะว่ามันเป็นข่าวเพียงแหล่งเดียวที่เขาได้ยินมาตั้งแต่เด็กเขาก็เลยต้องทำแบบนั้นนะครับแล้วบางทีรัฐบาลโกหกแต่มันเหมือนกับว่าถ้าเราไม่เชื่อรัฐบาลเป็นการโจมตีชาติตัวเองโจมตีชาติตัวเองเหมือนเป็นการโจมตีตัวเองมันก็ทำไม่ได้ครับดังนั้นเขาเลยต้องออกมาโกหกประมาณนั้นนะครับโอเควันนี้ก็เล่าให้ฟังเท่านี้นะครับถ้าใครมีข้อเสริมอะไรก็พิมพ์มาได้นะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ